มุงย้อนแสงหน่อยพี่น้องดูถ่ายมุงหน่อยถ่ายมุง ตัวนี้ก็พอได้ตัวเล็กกว่าเขาหน่อยตัวต่าง แม่ลอยกันอยู่3 หางครับผม 10ครับจะเอาขึ้นนี่ครับ โอ้จะเอาขึ้นอีกแล้วครับผมผลงานใครครับพี่น้องครับผลงานใครบ้านไหนครับบ้านไหนจังหวัดไหน ขับทะเลสอครับ กามทะเล2โคราชเองครับผมมาดึงกระชากลากดึงที่นี่เองโอ้บัตรละ10,000 บาทคุ้มไหมครับท่านครับ คุ้มครับคุ้มครับ โอ้ยินดีกับท่านเลยครับกามทะเล2ตามกระแสงเหรอ 32 คำสอครับผมขอบคุณครับ